ามาดูกองฟางหมู่บ้านโพสีตอนนี้แห้งแล้งมากหมู่บ้านแถวนี้จะทำการปลูกข้าวปีละ1 ครั้งวิถีชาวบ้านอำเภอปรางกูที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอปรางกูครับอำเภอนี้เป็นอำเภอที่ติดกับขุนขันธ์และอำเภอสังขะของสุรินทร์วิถีชาวบ้านเลี้ยงวัวชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปีนี้แห้งแล้งมากที่นี่แดดเปรี้ยงเลยครับเนี่ย หมู่บ้านข้างหน้าคือหมู่บ้านกอกหวานใต้โซนนี้จะมีหมู่บ้านติดกันอยู่3 หรือ 4 หมู่บ้านดูดิครับที่นาแห้งแล้งมากที่นี่จะรอฝนก่อนถึงจะลงทำนาได้อาชีพหลักๆคือแถวนี้คือเลี้ยงวัวซึมซับอากาศดีมากครับหรอแต่โอโซนดีครับไม่มีฝุ่น 2.5 เดินครับเดินดูป้ายก่อนดูป้ายก่อนกระบวนเบอร์ว่าเบอร์นี่เป็นเบอร์วิถีชาวบ้านที่นี่ผมไม่รู้ว่าคุณป้าแกตอกอะไรนะ แต่ก็ป้าแกเลี้ยงวัวอยู่ในที่นา